นะคะจากร้านสินค้าโมเทสโมโลตัสนางรองนะคะค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะสินค้าตัวใหม่ของทางร้านนะคะที่เพิ่งเปิดพรีออเดอร์สดๆร้อนๆเลยนะคะนั่นก็คือ S23 ซีรีส์ของเรานะคะวันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักนะคะของเจ้าตัว Samsung S23 Ultra นะคะเดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นกันนะคะว่ามันมีตัวไหนบ้างนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นการซูมนะคะจุดเด่นเลยตัวนี้เราสามารถซูมได้ถึง100 เท่านะคะเรากดไปร้อยเท่านะคะถ้ากดไป100 เท่าสังเกตด้านบนนะคะจะมีตัวซูมล็อกให้นะคะเรากดถ่ายตัวนี้นะคะถ่ายแล้วนะคะก็ยังได้ความละเอียดที่คมชัดมากขึ้นนะคะเพราะว่ามี AI ช่วยปัดนะคะและตัวนี้นะคะยังมาพร้อมกับตัวความละเอียดกล้องนะคะที่เป็นความละเอียดกล้องหลักถึง200 ล้านพิกเซลนะคะตัวนี้นะคะเวลาเรากดถ่ายนะคะหรือว่าเราจะเอาไปแต่งต่อนะคะตัวภาพที่ได้มาจากไฟล์200 ล้านพิกเซลนะคะตัวนี้เวลาเราโพสต์รูปหรืออะไรนะคะมันจะไม่แตกเลยค่ะและตัวนี้นะคะมาพร้อมกับกล้องหน้าค่ะที่เป็นดูโอพิกเซลนะคะตัวนี้สามารถถ่ายรูปได้คมชัดขึ้นนะคะ2 ล้านพิกเซลนะคะและยังไม่พอค่ะตัวนี้นะคะยังมาพร้อมกับ S Pen นะคะตัวนี้ S Pen ตัวนี้สามารถเป็นตัวบลูทูธนะคะสามารถถ่ายรูปได้นะคะหรือว่าแปลภาษาได้นะคะเราเขียนได้เลยนะคะตัวนี้ใช้เขียนใช้โน้ตได้ปกติเลยนะคะหรือว่าจะใช้ในการถ่ายรูปก็ได้นะคะตัวปากกาตัวนี้นะคะเราสามารถเขียนหรือว่าใช้แปลภาษาได้นะคะตัวนี้ปากกาเราสามารถใช้ได้หลายอย่างเลยนะคะและตัวนี้นะคะมาพร้อมกับชิปเซ็ตนะคะที่เป็น Snapdragon 8 Gen 8 Gen 2นะคะตัวนี้นะคะชิปเซ็ตเล็กนะคะที่สีน้ำกับการทำงานได้ดีนะคะแล้วก็ AI ทำงานได้ดีขึ้นค่ะและตัวนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่เยอะเหมือนเดิมนะคะ 5,000 มิลลิแอมป์นะคะและวัสดุที่ใช้นะคะตัวนี้รักโลกค่ะรักธรรมชาตินะคะตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้มาจากธรรมชาตินะคะเดี๋ยวเรามาดูช่วงโปรโมชั่นพรีออเดอร์กันนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ถือตัวเครื่องตัว S22 Ultra ของเรานะคะมาเทิร์นนะคะเป็น S23 Ultra นะคะตัวนี้ช่วงโปรโมชั่นนะคะลูกค้าได้อัปเกรดด้วยนะคะถ้าลูกค้าจองตัว256ลูกค้าจะจ่ายราคาแค่43,900นะคะแต่ลูกค้าได้อัปเกรดเป็นตัว512นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าลูกค้าจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะคะถ้าลูกค้านำ S22 Ultra มาคืนนะคะตัวเครื่องที่ได้อัปเกรดไปนะคะจาก49,000นะคะลูกค้าจ่ายแค่43,900นะคะได้ตัวเป็น512 GB ไปนะคะและไปลบ 5,000 บาทนะคะถึงอัพเพิ่มนะคะและไปลบตัวที่เป็นตัวเครื่องนะคะเกรด A ลูกค้าจะเหลือค่าเครื่องที่ 29,000นะคะหากลูกค้ามีบัตรเครดิตนะคะเราสามารถผ่อนได้สูงสุดถึง36 เดือนนะคะลูกค้าเป็นเจ้าของเครื่องนี้ได้ในราคา580 บาทนะคะสำหรับช่วงพรีออเดอร์นะคะหากลูกค้าที่มีโค้ดแฮร์ไลเซอร์นะคะตัวนี้เราสามารถรับเครื่องได้ก่อนใครนะคะ